สวัสดีครับนี่ห้องคุณใช่ไหมล่ะไม่แน่ใจเหรอ นี่ไงที่คุณยืนตรงนี้แล้วคุณนี่เหรอใช่ไหมใช่ไหมแล้วที่ก็จริงๆตอนนี้เราอยู่สถานที่ถ่ายทำของเรื่องน็อตนั่นเองใช่ครับผมหลายคนได้เห็นอันนี้เนาะเบื้องหลังไปแล้วที่แบบว่าที่คุณคุยโทรศัพท์อะไรทั่วแปบอะไรนั่นอันนั้นไม่ใช่บทใช่อินโฟไว้คือหลายคนได้เห็นแล้วไงได้เห็นในมุมนั้นไปแล้วตอนนั้นคนจำไปแล้วว่านะคุณอยากกินถั่วแปบหรือเปล่าแต่ไม่ใช่นะครับอันนั้นไม่ใช่คุยเรื่องเครียดเฉยๆทำหน้าตาให้เครียดแบบจริงจังไว้ก่อนวันนี้เราจะมาทำอะไรครับพี่โอ๊ตวันนี้หลายคนอ่ะบางคนอาจจะยังตีความไพลอตน็อตยังไม่ออกหลายคนอาจจะยังงงอยู่ว่าทำไมทัศน์ถึงต้องใช้อันนั้นเพื่อให้แล้วทำไมถึงต้องร้องไห้ทำไมถึงไม่มีความสุขอย่างเงี้ยคือวันนี้เราจะมาอธิบายในแต่ละซีนที่เกิดขึ้นในไพลอตกับอันเปิดตัวที่มันเปิดมาเจอเดินสวนกันเลยมันมีบางอันที่แบบบางคนอาจจะเรียงไม่ถูกใช่เพราะเราแกล้งทุกคนว่าให้เอาไปจิ๊กซอว์อีกรอบนึงใช่เริ่มยังไงดีเริ่มตัวซีนแรกเลยไหมซีนที่คุณคุยโทรศัพท์อะจังหวะนั้นคือเราสองคนไม่รู้จักกันเลยใช่แต่คุณรู้นี่ว่าคุณเป็นอัลฟาใช่ตอนนั้นรู้แล้วเพราะว่าเราเกิดมาในตระกูลที่แบบทุกคนเป็นอัลฟาโอเมก้าแบบแท้ๆตอนนั้นกำลังแบบคุยธุรกิจบางอย่างอยู่แล้วบังเอิญก็คือเดินสวนเนี่ยแล้วได้สปาร์กกับกลิ่นของพัสสะที่เราได้กลิ่นแล้วจะต้องชะงักต้องหยุดไม่ใช่แค่เป็นกลิ่นที่ชอบแต่ว่ามันมีคำว่าโซเมตใช่ไหมเข้าใจโซเมตก็เหมือนว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องคู่กันเท่านั้นถึงแม้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่ได้ต้องการใช่ก็ถ้ามันเป็นโซเมตจริงๆอ่ะสุดท้ายก็ต้องคู่กันใช่ซึ่งหลังจากเหตุการณ์ตอนนั้นมันทำให้ทั้งสองคนได้กลิ่นกันใช่ไหมเดี๋ยวก่อนดิคุณน่ะได้กลิ่นแค่คนเดียวตอนนั้นอ่ะไม่ก็ได้กลิ่นด้วยสิผมตอนนั้นผมยังไม่รู้สึกถึงความว่าโอเมก้ากับอัลฟาคืออะไรยังไม่รู้ตัวก็คิดว่าเป็นคนธรรมดาทั่วไปใช่ก็เหมือนกับคนธรรมดาทำงานหาเงินใช้ชีวิตไปวันๆผมก็เลยไม่ได้รู้สึกถึงกลิ่นอะไรตรงนั้นเป็นพิเศษหรือว่านี่เข้าใจผิดเพราะว่าแบบรู้สึกว่าเราหลงตัวเองนะเดี๋ยวกันสิภาษาคิดว่าภาษาแต่ว่าได้กลิ่นเราแล้วก็กลับไปแล้วเกิดอาการฮีทเนี่ยไงก็จะเล่าถึงซีนที่แบบว่าก็มาถึงซีนถัดไปที่เป็นซีนที่กลับบ้านไปแล้วเหมือนกับว่ามันมีกลิ่นอะไรที่แบบติดเสื้อผ้าหรือว่าติดตัวติดจมูกอะไรของเราอ่ะเรารู้สึกแบบนี่ร่างกายกูเป็นอะไรกันเนี่ยอะไรวะกลิ่นนี้มันคือกลิ่นอะไรแล้วมันอาจจะไม่ได้หอมขนาดนั้นแต่เป็นกลิ่นที่แบบว่าต้องตามหาให้เจอเป็นกลิ่นที่ปึ๊บแล้วสุดท้ายก็แบบมีความรู้สึกแบบฮีทขึ้นมาเหมือนแบบตามหาอะไรสักอย่างแล้วมันก็ทำให้เกิดอาการฮีทขึ้นมาซึ่งตัวภาษายังไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นอะไรไม่รู้ตัวว่าทำไมถึงมีความต้องการขนาดนั้นมันจะมี2กรณีคือ1ออกไปหาคู่ออกไปหาคนมาเติมเต็มทำให้อาการฮีทมันหายไปกับ2คือเราไม่รู้ว่าเราคืออะไรเราก็ต้องทดลองด้วยการใช้ทอยซึ่งณตอนนั้นเราก็ยังไม่รู้ว่าทำไมถึงต้องทำมันใช่แต่ว่าถ้าไม่ทำมันเราจะรู้สึกแบบไม่เป็นตัวเองจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวอะไรเงี้ยเหมือนกับเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องทำเพื่อให้เรามีชีวิตอยู่ได้เหมือนเป็นการทำเพื่อตอบสนองสัญชาตญาณตัวเองใช่ประมาณนั้นเหมือนว่าก็ลองทำดูมันทำให้แบบว่ามีความกลัวว่าทำไมอยู่ๆเป็นแบบนั้นมีความกลัวมันมีความคิดในหัวเยอะไปหมดจนทำให้แบบว่ามีทั้งกลัวทั้งสั่นแล้วก็ถึงขั้นกับต้องร้องไห้เพื่อระบายอารมณ์ตัวเองออกมาให้ได้ใช่สุดท้ายก็ต้องใช้ทอยในการช่วยทำให้ตัวเองมีอาการที่ดีขึ้นแต่มันก็ไม่ได้เติมเต็มอะไรที่แบบว่า 100% ขนาดนั้นก็คือณตอนนั้นทั้งสับสนทั้งแบบว่าสัญชาตญาณตัวเองก็ทำงานแบบเยอะมากๆใช่แล้วก็ไม่รู้อีกว่าตัวเองเป็นอะไรมันก็เลยเป็นที่มาเพราะว่าทำไมณตอนนั้นพัสสะถึงต้องช่วยตัวเองไปด้วยแล้วก็แบบว่าน้ำตาไหลไปด้วยร้องไห้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรใช่เพราะว่าตอนระหว่างที่ทำอ่ะไม่ได้มีความสุขมันจะมีแต่ความสงสัยในหัวว่าทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยมันมีความสงสัยในนั้นเพราะว่าตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่าอัลฟาโอเมก้าคืออะไรก็ของนักคุณณวันนั้นเลยที่แบบเดินผ่านแล้วได้กลิ่นพัสสะน่าจะแบบเดินไปแล้วไปไหนแล้วก็ไม่รู้แต่ว่านักคุณพอเหมือนข้ามถนนผ่านมาปุ๊บก็คือลัดเลยตรงนั้นคือแบบว่าแบบอยากวิ่งกลับไปตามหากลิ่นด้วยแต่ว่าหาไม่เจอแล้วว่าไม่รู้ว่ากลิ่นนั้นมันมาจากใครมาจากอะไรเป็นเหมือนกันเลยคือสัญชาตญาณทำงาน 100%ใช่จนแบบว่าผู้ช่วยที่ชื่อศิลาต้องมาแบบเหมือนมาดึงเรากลับเข้าไปเลยแต่ว่าก็เอาไม่อยู่เพราะว่าแบบเหมือนตอนนั้นคือแบบ
สติหลุดมากลายเป็นว่าไอ้นักคินที่เป็นน้องชายเนี่ยต้องมาล็อกตัวเราแล้วก็ไปทำการแก้อาการอะไรก็แล้วแต่ซึ่งโดยปกติแล้วอ่ะนักคุณเนี่ยเป็นทูอัลฟาใช่ไหมใช่มันจะสามารถที่จะควบคุมอาการรัดของตัวเองได้อย่างในไพลอตเนี่ยเขาจะบอกว่าแบบเหมือนจะมีซีนที่มานั่งอยู่ตรงโซฟาแล้วแม่ก็แบบปกติจะนักคุณเป็นทูอัลฟานะนักคุณจะควบคุมตัวเองได้ไม่ใช่หรือลูกหรือว่าหนูจะเจอโซเมตก็ใช่แล้วซึ่งพอหลังจากตรงนี้มาเนี่ยมันกลายเป็นว่ากลิ่นเนี้ยมันจำได้มันอยู่ในหัวนะคุณจนวันหนึ่งก็ไม่รู้โชคชะตาทำงานมาเจอเด็กคนหนึ่งกำลังโดนกระทืบอยู่ข้างทางเฮ้ยแล้วเดี๋ยวสิอย่าเพิ่งเหรอหลายคนอาจจะงงว่าทำไมอยู่ๆพัสสะถึงไปขึ้นสะพานลอยแล้วก็ไปแห่ไปเฮ่ออะไรเงี้ยก่อนนั้นไปทำอะไรมาไหมก่อนนั้นไปคุยกับองศาใช่องศาก็แบบว่าเหมือนกับพูดเรื่องเกี่ยวกับอัลฟาเมกาแล้วองศาก็คิดว่าเราอ่ะเป็นอัลฟาเพราะว่าช่วยตัวเองได้หมายถึงว่าเก่งทุกด้านนะรอบด้านอ่ะช่วยตัวเองช่วยเหลือตัวเองได้กูเป็นคนดูกูอะไรนะครับภาษาเป็นคนที่ช่วยเหลือตัวเองได้เรียนก็เก่งกีฬาก็เล่นได้องศาบอกก็อยากให้ไปตรวจเพราะว่าถ้าเผลอไปกัดใครเข้าอย่างเงี้ยจะเป็นการสร้างบรรทัดกับคนอื่นด้วยความเป็นภาษาตอนแรกก็ไม่ได้สนใจอะไรมากแต่ก็โอเคด้วยความที่ภาษาเป็นคนดีครับก็กลัวจะไปสร้างภาระให้กับโอเมก้าคนอื่นๆเพราะเคียวตอนเป็นน่าจะเป็นอัลฟาแหละอะไรเงี้ยแต่ไปตรวจให้มันรู้ๆไปดีกว่าตอนไปตรวจคือถ้าคนเป็นโอเมก้าหรือว่าพีโอเมก้าเนี่ยมันก็จะขึ้นระบบบัญชีของโรงพยาบาลใช่ไหมฟิลเป็นข้อมูลทะเบียนราษฎร์ใช่มันก็จะมีแก๊งสีเทาจะมีแก๊งสีเทาที่คอยจะไปบอกว่าแอบซื้อข้อมูลว่าใครเป็นโอเมก้าบ้างเพื่อที่จะไปลักพาตัวเพื่อเอาไปขายรูปแบบนี้คุ้นๆเหมือนการขายข้อมูลในประเทศโอเคประเทศหนึ่งมันน่าจะมีสักประเทศหนึ่งใช่ก็เนี่ยพอไปบนสะพานก็เป็นแบบกิมมิกอะไรแห่ห้าอะไรไปแก๊งสีเทาแล้วกันเรียกว่าแก๊งสีเทาที่ได้ข้อมูลเราไปก็แบบว่าเฮ้ยพี่โอเมก้าราคามันจะสูงกว่าโอเมก้าธรรมดาแบบหลายเท่าเลยใช่เขาเลยต้องการตัวพิเศษแล้วก็ตามตัวมาจนแบบว่าปึ้งต่อสู้จริงๆถ้ามาแค่2คนภาษาน่าจะสู้ได้แต่เนี้ยพอมา3คนแล้วแบบว่าแรกๆสู้ได้หลังๆมาคือเหมือนกับเกินกำลังละเพราะ3 ต่อ 1มันก็นั่นแหละเป็นช็อตที่คุณขับรถมาขับมาจริงหรือเปล่าอย่าให้พูดถึงเลยนั่งไม่ได้เลยเข่าติดพวงมาลัยนั่นแหละก็เป็นซีนที่เหมือนรถของนักคุณเนี่ยพึ่งก็มาดีวันนั้นก็คือแบบเหมือนแค่ออกไปขับรถเล่นแล้วบังเอิญมากก็คือขับรถมาแล้วเจอแบบเห็นแบบเหมือนคนกำลังแบบสู้กันอยู่ข้างทางแล้วก็เหมือนในนี้ก็คือแบบโดนน่าจะเสียเปรียบอะไรเงี้ยก็จะไปช่วยเข้าไปโป๊ะปะเสร็จพวกนั้นล้มหมดปึ้งกลิ่นพัสสะเป็นเปรี้ยวไม่ใช่มันต่อยเยอะเหงื่อมันออกไม่ใช่ก็คือกลิ่นที่แบบเคยได้กลิ่นในตอนที่เดินสวนกันตอนแรกที่ทำให้แบบเกิดอาการรัดเลยแล้วสัญชาตญาณทำงานก็คืออยู่ต่อหน้าแล้วทีนี้ก็คือเหมือนสติก็หลุดอีกกลายเป็นว่าเดินเข้าไปกัดโดยที่เลยไม่ทันได้คิดอะไรเพราะตอนนั้นคือแบบสัญชาตญาณทำงาน 100% อีกแล้วเดินเข้าไปกัดจมเขี้ยวแล้วก็เกิดการทำพันธะสมบูรณ์ขึ้นมาใช่แต่ตอนนั้นคือนี่ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรไม่รู้ไงก็คือแล้วกัดทำไมอะไรอย่างเงี้ยโดนกัดแล้วก็สลบไปเลยใช่โดนกัดแล้วสลบไปเลยเพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันเหมือนเป็นการดูดพลังในช่วงนึงใช่แล้วก็กลายเป็นว่านักคุณก็ต้องหิ้วพัสสะซึ่งตัวเองก็แบบงงว่าทำไมถึงไปกัดเขาใช่เพราะทำพันธะเสร็จแล้วก็คือเหมือนสติกลับขึ้นมาคือหิ้วกลับมาบ้านแล้วก็มาอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ฮะใช่แล้วก็เหตุการณ์ต่อไปก็คือว่าคุณกับนักคุณกับนักคินใช่ยืนเถียงกันอยู่ข้างหน้าห้องอะไรอย่างงี้เถียงกันเรื่องอะไรนะว่าจะต้องแต่งงานหรือว่าต้องอะไรนะพี่ไปกัดเขาปะเนี่ยหรือว่าพี่ต้องแต่งงานเขาเหรอแต่คือนักคุณแบบก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะตอนนั้นคือตัวเองก็ไม่เคยมีแฟนไม่รู้จะจัดการเรื่องนี้ยังไงคือมันเป็นเรื่องจะบอกว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยก็ได้เพราะว่าไอ้นี่ก็ใครก็ไม่รู้เป็นใครวะทำมาอาชีพอะไรครอบครัวก็ไม่รู้จักแล้วอยู่ไปทำบันทะอีกอย่างเงี้ยแล้วอีกกับครอบครัวที่แบบพ่อที่แบบว่าเป็นเหมือนเงามืดน่ากลัวในบ้านอะไรเงี้ยคือแบบชิบหายนะสิ่งที่เคยทำมาในชีวิตนี้คือแบบกูล้มเหลวไหมว่าอะไรเงี้ยจะพังไหมเด็กคนนี้หรือเปล่าใช่ก็เลยแบบ
ไม่รู้จักเขาเลยไอ้นี่ก็ตื่นขึ้นมาใช่แล้วก็เหมือนกับว่าเราก็ได้ยินสิ่งที่เขาพูดนั่นแหละเราก็งงไม่เข้าใจแต่งงานทำไมเป็นบ้าหรือเปล่าคิดว่าเป็นครอบครัวบ้าอะไรหรือเปล่าที่แบบพันธะแบบอยู่มากัดคอเป็นหมาป่าหรือเป็นอะไรตอนแรกก็แบบไม่ได้คิดอะไรถึงอัลฟาโอเมก้าใช่แต่ว่าพอลืมตามาก็ดูสภาพแวดล้อมอะเหมือนผู้มีอิทธิพลเหมือนคนทำสีเทาอะไรเงี้ยบ้านนี่คือใช่แล้วก็คุยอะไรไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ยจนทำให้แบบรู้สึกว่าอยู่ไปกลัวอันตรายเกิดขึ้นก็เลยจำเป็นต้องแอบหนีทางหน้าต่างตรงนู้นกระโดดออกไปเลย บอกแล้วช่วยเหลือตัวเองได้นั่นแหละก็ทำให้แบบออกไปปึ้งแล้วทางนักคุณก็หันมาไม่เจอก็ตามหานักกินก็คือหายไปแล้วใช่ก็กลายเป็นว่าก็ต้องออกตามหาเพราะว่าถ้าเกิดเหมือนทำพันธะกันแล้วอ่ะถ้าห่างกันเกินระยะเวลาหนึ่งเนาะแต่ทั้งคู่เลยนะมันจะมีความต้องการที่จะได้กลิ่นของกันและกันไม่งั้นก็คือแบบมันจะคือเขาเรียกว่าอะไรตอมใจตายทั้งคู่เลยมันเลยจะเป็นเหตุที่แบบต้องการด้วยแล้วก็ยังต้องตามหาด้วยไม่งั้นยังไงก็ตายก็เลยเป็นมาในซีนที่แบบว่าเหมือนนักคุณเปิดประตูปึ้งออกมาแล้วภาษาก็นั่งอยู่แบบใช่แล้วกำลังจะตอนนั้นนั่งอันนั้นหมดอันนั้นคือมันหมดแล้วเหมือนว่าพลังงานชีวิตจาก100อ่ะมันเหลือแค่1แหละถ้าไม่เข้ามาตอนนั้นก็มีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้ใช่แต่ว่าระหว่างนั้นอ่ะคือตอนที่เราหนีไปใช่ไหมภาษาหนีไปก็ไปเจอองศาแล้วองศาเห็นผลการตรวจพอดีก็ทำให้องศาเป็นห่วงแล้วไอเราตอนนั้นเราก็ยังแบบว่าพี่โอเมก้าเราก็ไม่เข้าใจว่าพี่โอเมก้าคืออะไรก็แบบก็คิดว่าเป็นเรื่องไร้สาระนั่นแหละใช่ก็เหมือนกับที่นักคุณไปกัดเด็กไม่เหลือขอคนนึงไม่รู้เป็นอะไรไร้สาระนะแต่ไปตรวจงูไม่ก็นี่ไงรับผิดชอบสังคมเขาจะได้คิดว่าเป็นอัลฟากลัวไปกัดคนอื่นเผื่อผมอยู่ๆผมไปกัดคุณทำไงอ่ะก็ไม่เป็นไรไงเป็นอัลฟาเหมือนกันใช่ไหมก็เลยแบบตอนนั้นก็แบบไม่เป็นไรหรอกมั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่คนที่แบบรู้ลิ้วรนก็คือพี่องศาอะไรอย่างเงี้ยแล้วหลังมาก็เริ่มมีอาการหนาวสั่นคุณก็มีรู้ลิ้วรนเหมือนกันดอกไม้หยิบดมหมดทุกดอกพงผ้าที่แบบจุดที่แบบเคยนอนหยิบมาดมหมดเพราะว่าแบบเหมือนคือคิดถึงกลิ่นนั้นมากๆอยากให้แบบอยากได้กลิ่นนั้นน่ะชัดๆเลยใช่ตอนนั้นก็คือหากลิ่นดมดอกไม้หาแบบดมกลิ่นของในห้องอะไรเงี้ยแล้วก็บนเตียงนี่ก็คือเป็นจุดที่แบบก่อนที่จะหนีไปใช่ก็เลยแบบว่าเหมือนนั่งดมหมอนดมแบบเด็กติดผ้าเน่าเข้าใจมันก็แบบคิดถึงกลิ่นนั้นต้องตามหาให้เจอฟิลมานั้นอย่างของภาษาก็เหมือนกันตอนที่เราเจอกันแล้วคุณมากัดผมคุณกัดเสร็จแล้วผมฟุกไปคุณก็กอดมันคือแจ็คเก็ตที่ผมใส่หนีกลับบ้านวันที่โดนกัดใช่มันคือแจ็คเก็ตนั่นแหละมันก็จะมีกลิ่นตัวเหม็นเปรี้ยวของนักคุณเหมือนกันสรุปแฟนคลับเริ่มคิดแล้วว่าตอนนี้กลิ่น2คนนี้คือกลิ่นอะไรไปช่วยตั้งกลิ่นให้หน่อยนะฮะไม่เราใบ้ไปแล้วว่ากลิ่นอะไรใช่เรารู้กันแล้วแต่ว่านั่นแหละมันก็แบบเห็นมันที่แบบมันจะชอบจับแจ็คเก็ตมาดมอะไรเงี้ยแต่บางทีกลิ่นมันก็ไม่ได้หอมพอที่เราจะต้องการขนาดนั้นจนทำให้บอกว่าหาสิ่งอื่นมาทดแทนแต่มันก็หาอะไรมาแทนไม่ได้นอกจากแจ็คเก็ตตัวนั้นจนสุดท้ายคือแล้วก็พลังงานจาก100มันเหลือแค่1แล้วคุณก็เข้ามากระชากไปพอดีหลังจากนั้นก็ค่อยๆมาบวกกันบนนี้ไม่ถึงพลังงานมันบวกขึ้นเรื่อยๆจริงๆแค่เจอกันก็ได้แต่ว่าตอนนั้นมันคือแบบมันความต่างทั้งคู่ต่างมีความต้องการแล้วก็โหยหาซึ่งกันและกันในกลิ่นที่แบบตัวเองอยากได้นี่ใช่พอหลังจากที่ทุกอย่างแล้วก็มันก็ตื่นขึ้นมาคุยกันให้นักคุณนะคือต้องการให้ภาษาอยู่นี่ใช่แต่ภาษารู้สึกว่าทำไมต้องอยู่แค่เจอกันเดือนละครั้งก็ยังได้ใช่เพราะว่ามีความรู้สึกว่าก็ยังอยากจะดูแลตัวเองแบบว่าช่วยเหลือตัวเองอยู่ปกติปกติก็คือภาษาคือโตมาเองโตมาด้วยตัวเองใช่จะมีพ่อที่คอยแบบว่าส่งเงินมาเลี้ยงดูแต่ละเดือนหรือว่าจำเป็นเมื่อไหร่พ่อก็จะคอยซัพพอร์ตอยู่ตลอดก็เลยแบบติดอยู่คนเดียวไม่อยากให้ใครมาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของซึ่งณตอนนั้นก็คือนักคุณก็พยายามบอกแล้วว่าแค่ห่างกันแบบไม่เท่าไหร่คุณก็จะตายแล้วก็พยายามย้ำว่าแบบถ้าไปอ่ะคุณตายนะจนรอดก็คือทั้งคู่ก็ต้องอยู่ด้วยกันใช่แต่ว่าการอยู่ด้วยกันก็คือภาษาก็คือยังคงเป็นภาษาใช่ก็ยังจะมีความดื้อไม่ต้องมาวุ่นวายใช่แต่นักคุณก็แบบยุ่งพยายามดูแลนี่เพราะว่าบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าถ้าอยู่ด้วยกันเนี่ยจะให้หลายอย่างทุกอย่างเลยพยายามออฟเฟอร์ทุกอย่างเทคแคร์ทุกอย่างให้แบบเหมือนเป็นคนที่แต่งงานเข้าบ้านจริงๆเพราะว่าทำพันธะไปแล้วแต่ก็คือยังไม่ได้รักกัน
ไม่ได้รักกันไม่ได้รักกันเลยแค่ตอนนี้ภาษายังคิดว่านักคุณกลัวตายใช่ก็ยังคิดว่านักคุณกลัวตายมันก็ใช่จริงๆมันก็ใช่ช่วงแรกเขารู้สึกว่าทำไมถึงดูแลดีขนาดนั้นแล้วแบบเพิ่งมาอยู่ไม่ถึงอาทิตย์ซื้อรถหรูมาให้ขับมีบริการส่วนตัวมาให้ใช้อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกแบบหรือว่ากลัวเราหนีไปแล้วตามหาเราไม่เจอแล้วกลัวตายไปแค่นั้นเองจริงๆมันแบบมันไม่ใช่แค่หนีไปเราตายคือเหมือนถ้าอย่างเรื่องคนดูแลอะไรเงี้ยพยายามออฟเฟอร์ให้ทุกอย่างเพราะว่ามันจะมีซีนที่มีดบาดมือบาดมือปุ๊บจึกเจ็บด้วยมันคือมันไม่ได้เจ็บนะจุดนั้นมันคือเหมือนมันแป๊บเข้ามาที่แบบหน้าอกอ๋อเป็นโรคหัวใจป่ะใช่ครับอะไรใช่นั่นแหละฮะมันก็คือเหมือนแบบถ้าอีกคนนึงเจ็บอีกคนนึงก็จะเจ็บด้วยก็เลยพยายามที่จะดูแลให้ดีที่สุดเหมือนเป็นชีวิตของตัวเองก็เลยแบบเอาผู้ช่วยเก่งๆมาช่วยดูแลมีรถมีทุกๆอย่างให้มันก็เลยจะเห็นว่าแบบภาษาก็แบบอาจจะงงไม่เข้าใจงงจากการดูแลเพราะว่าภาษาไม่ได้ชอบไม่เคยเป็นแบบนั้นใช่ไม่เคยมีคนมาดูแลอะไรเงี้ยแล้วก็สุดท้ายเนาะก็ที่บ้านจัดงานที่บ้านนักคุณจัดงานก็แบบว่าภาษาก็ด้วยความที่ไม่ค่อยเข้าสังคมหรูหราขนาดนี้มาก่อนก็เลยไม่ค่อยมีความมั่นใจใช่แล้วบวกกับที่เหมือนแบบครอบครัวของพัสสะพ่อก็คือแบบตึงมันเลยยิ่งทำให้แบบพัสสะรู้สึกว่าคงจะเข้ากับพวกเขาไม่ได้แต่ว่าซีนที่แบบกำลังเดินลงบันไดจับมือทำไมเนี่ยจริงๆนักคุณไม่ต้องจับก็ได้แต่แบบว่าอยากให้แบบให้พัสสะมั่นใจว่าเขาเนี่ยจะดูแลพัสสะได้ในนั้นถ้าใครสังเกตดูดีๆเหมือนตอนเราเดินมาทั้งสองคนคนทั้งงานมองมาที่พัสสะเขาเมาส์ไงใช่เขาเมาส์ทำให้แบบว่ามันมีหยุดชะงักไปนิดนึงแล้วกำลังจะเดินกลับขึ้นไปข้างบนอีกรอบนักคุณเลยจับมือไว้ใช่ถ้าลองสังเกตดีเทลดูดีเป็นประมาณนี้ก็เมาส์ก็ช่างมันก็เดินมาด้วยกันเลยอะไรเงี้ยเพราะแบบถือว่าเป็นภรรยาโดยที่ไม่ถูกต้องเรียกว่าภรรยาได้ไหมเป็นคู่กันแล้วโดยไม่ได้อย่างเป็นทางการก็คือแต่พอหลังจากที่แบบว่าเหมือนทั้งคู่เดินจูงกันมาครับจูงกันมากูนึกถึงควายมาเนี่ยกูไปจูงคอนู่นนี่นั่นอยู่ในงานแล้วนี่ก็ไปคุยกับพ่อก็พูดขึ้นมาได้ยินก็บอกว่าไอเด็กนี่มันรู้ไหมว่าที่แบบอยู่กับมันเพราะว่ากลัวตายยิ่งทำให้บรรยากาศของคู่นี้ตึงเครียดครับพี่เอาจริงๆก็ตอนที่ได้ยินคำที่พ่อพูดมาก็รู้สึกแบบพ่อพูดมาอย่างนี้แล้วคือสรุปว่าที่ดูแลขนาดนี้ก็คือกลัวตายจริงๆใช่ไหมอย่างเงี้ยเคยมีความแบบน้อยหน่อยเสียใจหน่อยอะไรเงี้ยคือตัวภาษาก็รู้อยู่แล้วว่านาคุณเป็นทูอัลฟาแต่ทุกคนไม่มีใครรู้ว่าภาษาเป็นทูโอเมก้านอกจากองศาเพียวโอเมก้าเพียวซึ่งไม่มีใครรู้เลยไม่มีใครรู้เลยว่าเป็นเพียวโอเมก้านอกจากองศามีแค่องศาเพราะใช่องศามันดูไปใช่แล้วมีที่รู้อีกก็ไอ้กลุ่มสีเทาตลาดมืดนั่นแหละมันจะมีรู้แค่นี้ก็ทำให้เหมือนกับว่าทำไมทูอัลฟาต้องมาคู่กับโอเมก้าที่แบบธรรมดาบ้านไหนก็ไม่รู้ใช่ซึ่งพ่อก็ไม่รู้ก็เลยยิ่งทำให้แบบคะแนนถ้าคนติดลบตอนนี้ก็คือพยายามกับทำอะไรบางอย่างให้หาผู้ใหม่ให้น้องให้นักขินให้คนอื่นแทนซึ่งก็คือคนที่ตามหาอยู่แล้วอยู่ใกล้ตัวมาแล้วแค่ไม่รู้เท่านั้นเองใช่จริงๆมันควรจะมีสเตตัสขึ้นหัวนะโอ้อันนี้เลยหนังละครหนังจีนนะหนังจีนคุณธรรมนะฉันเกิดมาด้วยดวงตาที่แปลกประหลาดให้ดูว่าตัวเองเป็นตัวเด่นของเรื่องนั่นแหละก็เลยมีซีนที่เราขับรถข้างนอกแล้วเป็นซีนที่ภาษารู้สึกเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นทำให้ยิ้มได้ก็เหมือนได้พักใจไม่ต้องไปอยู่ในที่อึดอัดไม่ต้องอยู่ในสถานที่ที่มันไม่ใช่ที่ของเราใช่ภาษาก็ไม่รู้อีกว่าไอ้พันธะนี้มันจะอยู่ไปถึงเมื่อไหร่ใช่ไม่รู้เรื่องเลยได้ยินแค่คำติดหัวคือว่ากลัวตายเพราะกลัวตายใช่ไหมใช่จะรู้แค่นั้นเลยตัวภาษาแต่นะคุณก็คือแบบก็ตอบไปว่าจนตายแล้วมั้งก็คงต้องตายแล้วมั้งก็คือเหมือนก็มึงกับกูอยู่ไปกันจนตายใช่นั่นแหละคงไม่กล้าบอกตรงๆไม่ตอนนั้นไม่กล้าบอกตรงๆนั่นแหละมึงก็มันผูกไปแล้วแล้วมันแก้ไม่ได้ด้วยอะไรเงี้ยก็คือต้องอยู่ด้วยกันไปจนตายฝากทุกคนนะครับไปดูตัวไพลอตที่แบบว่าเราอธิบายอาจจะเข้าใจมากขึ้นแล้วก็อาจจะแต่ละซีนที่เราเคยบอก
มันมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่แบบว่าลองสังเกตดูดีๆใช่หลายคนจะได้เข้าใจในสิ่งที่เราสื่อสารออกไปมากขึ้นใช่อะไรที่แบบบางซีนไหนที่แบบมันแบบตรงนี้มันยังไงวะลองฟังจากที่เราเล่าดูถ้าเกิดตรงไหนมันตกหล่นหรือว่ารู้สึกว่าแบบมันยังมีตรงไหนที่แบบตรงนี้ค่ะยังไม่เก็ตเลยตรงนี้มันยังไงนะคะอะไรเงี้ยก็ลองคอมเมนต์ดูเดี๋ยวเราอาจจะแบบมาตอบเพิ่มใช่ครับก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราจะเริ่มถ่ายจริงจังแล้วยังไงใครที่แบบว่าดูคลิปนี้จบแล้วก็ลองย้อนกลับไปดูไพลอตของน็อตที่เราปล่อยไปแล้วเมื่อพักใหญ่ใช่ก็ดูกันไปเรื่อยๆได้เลยครับจนมันออนให้3 ล้านไปลันไปเลย10 ล้านก็ได้จะได้แบบเราจะได้มีกำลังใจแบบว่าในการถ่ายทำใช่เพราะว่าพวกเราทุกคนก็ตั้งใจกับซีรีส์เรื่องนี้มากๆนะเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่แบบเหมือนทำขึ้นมาเป็นจักรวาลอัลฟาโอเมก้าแบบแต้ๆเลยใช่ของแท้เลยจริงก็อยากให้แบบทุกคนแบบส่งกำลังใจให้เราเยอะๆครับพวกเราจะได้มีกำลังใจในการถ่ายเรื่องนี้แล้วก็ทำเรื่องนี้ออกมาให้ดีที่สุดครับผมใช่ครับยังไงรอติดตามได้เลยครับกับซีรีส์ Not ฝากติดตามช่องทางติดตามต่างๆนะครับของ M4 Entertainment แล้วก็พวกเรา2 คนด้วยนะครับใช่ครับไว้เดี๋ยวเจอกันนะครับอ๋อซีนปิดท้ายต้องเฉลยเหรออ๋อไม่บอกไม่ได้เพราะไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ช่วงนี้ก็พยายามกินเยอะๆอยู่ให้ท้องป่องๆเฮ้ยอย่าไปพูดสินั่นแหละครับก็ไม่มีอะไรในซีนสุดท้ายก็เป็นซีนให้คนจินตนาการนะครับบรือนะ